สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอจิตอยากเล่าค่ะวันนี้หมอจิตจะขอเล่าปัญหาที่ผู้ดูแลผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมมักจะมาปรึกษาจิตแพทย์บ่อยมากนั่นก็คือผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมร้องขออยากกลับบ้านทั้งที่อยู่บ้านตัวเองทำให้ผู้ดูแลไม่ทราบว่าต้องจัดการอย่างไรดีสมองของคนเราคืออวัยวะสำคัญที่ควบคุมการทำงานของระบบประสาทมีหน้าที่ประมวลผลข้อมูลและควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกายเช่นการคิด การรับรู้ การเรียนรู้ และการควบคุมกิจวัตรทางร่างกาย ซึ่งสมองก็พบมีการเสื่อมได้เช่นเดียวกับส่วนอื่นๆของร่างกาย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ปัจจุบันพบว่าประชากรผู้สูงอายุของประเทศไทยพบมีภาวะสมองเสื่อมได้สูงถึง 2% ของผู้สูงอายุทั้งหมดซึ่งทำให้มีผลกระทบต่อพฤติกรรม อารมณ์ จิตใจ รวมถึงคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยด้วย และที่สำคัญยังส่งผลต่อผู้ดูแลผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมซึ่งอาจจะต้องเจอปัญหาในการดูแล ปัญหาหนึ่งที่พบได้บ่อยมากคือผู้ป่วยจะร้องขอกลับบ้านทั้งที่อยู่บ้านนี้มาตลอด อธิบายยังไงก็ไม่ฟัง ซึ่งอาจทำให้ผู้ดูแลเกิดความลำบากในการดูแลผู้ป่วยการร้องขอกลับบ้านในผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมอาจเป็นการสะท้อนถึงความรู้สึกภายในใจ เช่น รู้สึกเครียด วิตกกังวล เหงา กลัว หรือมีความเจ็บป่วยไม่สบายตัวบางอย่างในร่างกายทำให้รู้สึกคิดถึงบ้านในวัยเด็กที่เป็นความทรงจำถึงความอบอุ่นปลอดภัยจึงเรียกร้องอยากกลับบ้านข้อแนะนำเมื่อเจอปัญหาผู้ป่วยร้องขออยากกลับบ้าน 1. ไม่พยายามโต้เถียงหรืออธิบายความจริงเนื่องจากผู้ป่วยจะยืนการกระวนกระวายและวิตกกังวลมากขึ้นอาจกลายเป็นการทะเลาะกันต่อไป 2. สร้างความอบอุ่นปลอดภัยและความรู้สึกสะดวกสบายเช่นชวนทำกิจกรรมที่ชอบหาสิ่งที่ชอบมาให้ปฏิบัติต่อผู้ป่วยด้วยท่าทีที่อ่อนโยนซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยสงบลงได้ง่าย 3. ยอมคอยตามแต่พยายามหาทางเบี่ยงเบนความสนใจเมื่อผู้ป่วยร้องขอจะกลับบ้านเช่นอาจใช้วิธีถ่วงเวลาชวนอาบน้ำแต่งตัวก่อนหรือชวนไปดูต้นไม้ก่อนเพื่อให้ผู้ป่วยลืมความตั้งใจไปแต่ถ้าผู้ป่วยยังคงยืนการหลังจากพยายามทำทุกวิธีแล้วอาจพาเดินหรือพานั่งรถเที่ยวออกจากบ้านดูก่อนดูว่าจะลืมหรือยังแล้วค่อยวกกลับเข้าบ้านระหว่างนั้นอาจพาไปแวะซื้อของพาไปนั่งร้านอาหารหรือพาทักทายเพื่อนบ้านก่อนกลับเข้าบ้าน 4. หากการร้องขอกลับบ้านของผู้ป่วยส่งผลกระทบทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะเครียดวิตกกังวลมากนอนไม่หลับเบื่ออาหารหรือเกิดเป็นภาวะซึมเศร้าสามารถพามาปรึกษาจิตแพทย์ได้ค่ะทางจิตแพทย์ก็อาจมีการใช้ยาที่เหมาะสมเพื่อช่วยบรรเทาภาวะเหล่านี้ได้ 5. และที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือตัวผู้ดูแลเองก็อาจจะต้องคอยสังเกตตัวเองด้วยเนื่องจากการดูแลผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมเป็นความรับผิดชอบที่ค่อนข้างหนักจึงอาจส่งผลให้ผู้ดูแลเกิดความเครียดได้ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับหรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้าในผู้ดูแลโดยที่ภาวะเหล่านี้ในปัจจุบันพบได้บ่อยมากหากไม่แน่ใจสามารถเข้ามาปรึกษาจิตแพทย์ได้นะคะวันนี้ทางช่องหมอจิตอยากเล่าขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ